เฮ้ยมีคนอยู่ตรงไปดูดิไปดูดิไปเลยครับจะไปจอนตำครับปั๊มหัวใจครับปั๊มหัวใจโต169เลยครับ ฮัลโหลค่ะนี่6169ไหมคะมีคนเป็นลมอยู่หน้าตึกเคยอยู่ค่ะค่ะมาเร็วๆเลยค่ะ